สวัสดีครับอยู่กับช่างคม Power Swing นะครับก็วันนี้อยู่กับตัว Switching นะครับตอนนี้มีตัว Switching มานำเสนอให้เพื่อนๆนะครับเป็นตัว Switching แรงดัน45โวลต์ 3,500 วัตต์นะครับตัวนี้เป็นไฟฟิกนะครับไฟฟิกก็คือเราตั้งให้มันออก44ถึง45โวลต์อยู่แล้วนะครับเนาะก็เป็นตัวท็อปเลยนะครับสำหรับวงการ Switching ในวงการทำลำโพงบลูทูธหรือส่วนการใช้งานทั่วไปนะครับสำหรับส่วนผมนะอาจจะมีตัวดีกว่านี้แหละแต่ของผมก็คือว่าตั้งท็อปและตัวนี้สามารถต่อเดี๋ยวก่อนนะครับ45โวลต์ 3,500 วัตต์เนี่ยถ้าหารเป็นเอากำลังวัตต์หารที่แรงดันจะได้ที่77แอมป์นะครับสามารถปล่อยกระแสออกที่77แอมป์ต่อเนื่องเลยนะครับตัวนี้ครับมอสเฟตขนาดใหญ่นะครับผมคาปาซิเตอร์ความจุฝั่งขาออก DC 60,000 ไมโครฟาราดนะครับสีทอง6ตัวเกตออดิโอนะครับตามด้วย IC แล้วก็ซิงค์ระบายความร้อนคุณภาพสูงนะครับมีพัดลมระบายความร้อนในตัว KSM Audio ทำงานตลอดเวลาเมื่อไฟเข้านะครับระบบไฟบ้านเข้าที่ฝั่งนี้นะครับไฟบ้านต่อ LN เข้าได้เลยเนาะ220โวลต์นะครับผมกาปาจุไฟบ้าน450โวลต์330ไมโครฟาราดนะครับ2ลูกใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับผมมอสเฟตขดลวดพันแกนอย่างดีนะครับเป็นระบบใช้งานที่โคตรแรงนะครับสำหรับช่างคมแนะนำเลยนะครับผมตัวนี้แรงจนสามารถทำเป็นนำไปเชื่อมเหล็กได้เลยนะอันนี้มีการเทสทดลองไปแล้วนะครับผมถ้าใครไม่เชื่อก็เดี๋ยวเอาคลิปให้ดูนะครับมีหลักฐานได้เลยเนาะส่วนฝั่งออกครับมีเทอร์มินอลสำหรับขั้วต่อบวกลบ2ฝั่งนะครับ2ฝั่งนะครับไฟออกบวกลบนะครับผมบวกลบนะครับก็แรงๆเลยนี่ให้ดูวงจรด้านหลังตัวนี้เป็นงานโมไทยเนี่ยเพื่อนสั่งทำในประเทศไทยนี่แหละนะครับบอร์ดเขียวปิ้นเขียวนะครับนี่นะครับตัวนี้ใช้กับแอมตัวไหนได้บ้างนะครับถ้าใช้งานเดี่ยวก็หลักๆเลยพวกแอมที่ใช้ไฟ50โวลต์ทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็น AS21 AS21P แล้วก็ aptX 3 ZK 3002 ZK 6002นะครับใช้ตัวนี้ได้หมดเลยขับ1ตัวก็ได้หรือจะขับคู่นะครับแอมตัวหลักเนาะ ZK AS21P แล้วก็พ่วงด้วย ZK 3002ใช้ได้2ตัวนะครับแอมขับซับ2ตัวไปเลยแซมก็ใช้ได้ดีนะครับสามารถใช้งานคู่ได้เลยง่ายๆเลยนะครับแล้วก็ aptX 3 บวก ZK 6002ใช้ได้เลยไม่มีตัดรับประกัน3เดือนเต็มไม่มีตัดแน่นอนนะครับหลังจากนี้เดี๋ยวก็จะไปทำการเทสต่อระบบไฟเทสให้ดูนะครับผมเนาะก็ตอนนี้ผมยังไม่ได้ต่อไฟเนาะเดี๋ยวไปรีวิวตอนต่อไฟอีกทีนะครับเดี๋ยววัดแบตเดี๋ยววัดโวลต์วัดอะไรให้ดูเนาะอันนี้ดูมิติงานก่อนนะครับพูดถึงเจ้าราคาตัวนี้ก็ไม่แพงอย่างที่คิดนะครับคุ้มค่าแน่นอนนะครับตัวนี้จบอยู่ที่2990นะครับ2990พร้อมจัดส่งนะครับไม่แพงแน่นอนสำหรับคุณภาพขนาดนี้นะครับไม่กองแกงนะครับใครที่เล่นพวกวงจรไฟหรือสวิตชิ่งจะรู้ดีนะครับเรื่องมอสเฟตเรื่องการพันกดลวดเนี่ยถ้าดูให้นี้ก็รู้แล้วว่างานคุณภาพแค่ไหนนะครับในส่วนของช่างคม Power-Swing การันตีให้เบื้องต้นได้เลยสำหรับสายทำเครื่องเสียงนะครับตัวนี้จบแน่นอนนะครับเพื่อนๆแพงแต่จบผมก็ว่าดีกว่าซื้อถูกแต่ซื้อหลายรอบนะครับโอเคยังไงเดี๋ยวเราไปทดลองต่อใช้งานกันเลยนะครับโอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาต่อใช้งานกันนะครับเดี๋ยวผมอธิบายการต่อใช้งานก่อนเนาะอันนี้ไฟบ้านนะครับ NL นะครับต่อจากไฟบ้านเนาะสายตรงไฟบ้านมานะครับผมแล้วก็การต่อใช้งานนะครับก็จะมีสัญลักษณ์ให้บวกลบนะครับอันนี้ก็สายบวกนะครับสายบวกก็เข้าที่ power amp สายบวกเช่นกันนะครับสายลบนะครับสายลบก็เข้าที่ power amp ตรงๆเช่นกันนะครับผมเนาะแล้วก็สายลำโพงนะครับ
เบสกลางแหลมเบสซ้ายขวานั่นเองนะครับก็ต่อใช้งานง่ายๆแบบนี้เลยนะครับแอมที่ใช้เทสนี่จะเป็นตัว aptX 3นะครับตัวนี้งานโมแรงเรียบร้อยนะครับก็เดี๋ยวมาลองใช้งานกันวัดแบตผมเอาไว้ฝั่งนี้เนาะอาจจะมองเห็นยากนิดนึงนะครับเดี๋ยวผมจัดทรงให้ใหม่แล้วกันมันอยู่ข้างในนะอันนี้ผมแปะไว้ให้ดูเฉยๆเนาะแรงดันแต่จะวางไว้ข้างนอกแล้วกันแบบนี้จะได้ง่ายๆนะครับในการดูเนาะแบบนี้แล้วกันนะครับผมเพื่อนๆว่ามันจะขึ้นเท่าไหร่ก็ตัววัดแบตมันก็แล้วแต่นะครับว่ามันจะอ่านค่ามันมีค่าบวกลบอยู่แล้วอาจจะเพี้ยนประมาณบวกลบ1 ถึง 2นะครับมันตัวนี้45 44อาจจะวัดได้ประมาณ41หรือ42ก็ปกตินะครับถ้าเอามิเตอร์มาวัดก็จะได้อีกค่าหนึ่งซึ่งค่าบวกลบก็มีอยู่แล้วเนาะโอเคเดี๋ยวจะดูความนิ่งของไฟกันนะครับเวลาเปิดอัดตู้ลำโพงที่ใช้จะเป็นตู้ตัวนี้นะครับซับเบส12 นิ้วกระแทกลมหลังนี่ซับเบส12 นิ้วนะครับโปรพัดนะครับนี่ด้านหลังนะครับตู้สูตรด้านหลังครับแล้วก็กลางเป็น8 นิ้วคู่นะครับกลาง8 นิ้วมันอยู่ในตะแกรงแล้วก็แหลม4 นิ้วครับแหลม4 นิ้วนะครับก็เดี๋ยวไปเทสกันเลยก็เปิดไฟปกตินะครับเปิดไฟปุ๊บเนี่ยมันก็ทำงานได้เลยนะครับโอเคครับตัวนี้พัดลมทำงานนะครับพัดลมทำงานแล้ว power เรายังไม่ทำงานเพราะว่ายังไม่ได้เปิดสวิตช์นะครับเดี๋ยวมาดูวัดแวตวัดโวลต์กันวัดโวลต์ตัวนี้ออกได้ที่ 41.2 นะครับตัวนี้มันแสดงผลออกมา 41.2 นะครับโอเคนะครับเดี๋ยวลองเทสต่อใช้งานกันเลยตัวนี้ก็มาตรฐานนะครับเปิดpower amp switch แล้วก็พัดลมทำงานนะครับปุ๊บผมเปิดสวิตช์สังเกตแรงดันจะลงไปจาก 41.2 ลงไป0.2 นะครับเมื่อเปิดสวิตช์มีโหลดไปใช้งานนะครับเดี๋ยวก็เชื่อมบลูทูธเทสเล่นเพลงนะครับเดี๋ยวมาดูว่าโหลดจะลงไปต่ำที่เท่าไหร่สวิงเยอะไหมนะครับขอเชื่อมต่ออุปกรณ์ก่อนนะครับเพื่อนๆโอเคน่าจะใช้งานเปิดใช้งานอยู่แล้วนะครับเพลงที่ใช้เดี๋ยวขอเป็นเพลงที่ไม่ติดลิขสิทธิ์ละกันนะครับผมในการทำคลิปนะครับเดี๋ยวลองเทสเพลงที่มีอัดเบสเยอะๆกันนิดนึงนะครับand DJ 7 Remix.
ตู้นะครับตู้ก็จะวิ่งอยู่ประมาณบวกลบ1นะครับที่มันร่วงลงไปก็ถือว่าไม่เยอะนะครับตอบไปแค่1ถึง 1.5 นะครับยังอยู่ที่รักษาแรงดันในที่40บวกอยู่นะครับเอาโปรอัลมอนด์กับซีเรียลก็ชอบกับกาแฟก็ใช่เอาโปรโอเคครับผมประมาณนี้นะครับผมเพื่อนๆก็ถือว่าใช้งานได้สุดยอดนะครับตัวนี้ถ้าใครสนใจที่สั่งทำก็ติดต่อช่างคม Power Racing นะครับที่เบอร์หน้าจอแล้วก็ที่ LINE ID ได้เลยนะครับขอบคุณมากครับ